是无限的彩色拼图，也想剪开的我总格格不入。躲进树荫的剩下什么？在等我回答。微风吹过脸颊，意想不到的变量，怎么推导出最绚烂的一刹那？奔跑在我探索的领域，未知的事如此的让人着迷。年少的我踮起脚尖，万物透明，时间太轻易。奔跑在我探索的领域，未知的事如此的让人着迷。年少的我天真以为万物透明，时间太轻易。我推到答案在瞬间清晰，计时器还在倒数着3、2、1，最后大气触手可及途径的奇迹，穿越极危险的距离。แฟนสาวอัจฉริยะตอนที่ 4ไม่แน่รุนวัดน้ำตาของนางฟ้า อรุณสวัสดิ์จ้าพี่เขียว ยังตามหานเกิงอยู่อีกเหรอ มาเป็นแฟนคลับฉันดีกว่า พี่เล่นบาสเก่งจะตาย อย่าพูดเลยพูดแล้วโมโห ตอนนี้แม่ไม่ให้ฉันเล่นเน็ตแล้ว 2 วันเนี้ยสบายสุดๆ พ่อฉันมีความสุขมาก เพราะฉันจะไปแข่งคณิตละ แข่งคณิตเหรอ นายคู่กับใคร หลินจือเซี่ยเซินฟู่เสวียน ลินจือเซี่ยเหรอ งั้นฉันยอมเลิกเล่นเน็ตตลอดชีวิต ที่โหลของห้องอย่างเธอ ถ้าอยากลงแข่งก็ต้องมีทีมรับเธอสิ ฉัน ไปไหนก็ไป ไปก็ได้ระวังอย่าสายล่ะ เอ้ย รอฉันด้วยสิ อีก10 วันก็จะแข่งแล้ว ฉันทำตารางตามสถานการณ์ของพวกเราทุกคน ลองดู โอเค ถ้าทำตามแผนนี้ก่อนแข่งก็คงไม่มีปัญหา ลองดูสิว่ามีตรงไหนที่ต้องแก้ไหม หลินจือเซี่ยนี่คือปริมาณ10 วันเหรอ ฉันไม่มีปัญหา โอ้โหโอเค โอเคเลย งั้นเก็บของกัน เจอกันที่ห้องสมุดนะ ได้ ฉันไปห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวฉันตามไปเอ้ยเห็นแล้วเครียด อุ้ยไปแล้ว โอ้ยเก็บอาการมานาน โอ้ยฉันว่าฉันมีปัญหาแล้วถ้ารู้ว่าจะเหนื่อยขนาดนี้ไม่มาแต่แรกดีกว่า ต้นฉี่เยียนขอดูแผนผู้นายหน่อย เฮ้ยนี่ให้ดูไม่ได้หรอก เธอเป็นคู่แข่งพวกเราไม่ใช่เหรอ นี่คือเอกสารลับสุดยอด confidential เอาล่ะเที่ยงนี้พอแค่นี้ก่อน หลังเลิกเรียนค่อยต่อ ฮะ ยังจะต่ออีกเหรอ วันนี้ติวหนักเกินไปไหม นายก็เห็นตารางแล้ว ยังจะบ่นอีกเหรอ พื้นฐานนายก็ไม่แย่ แค่ต้องชินกับแนวคิดข้อสอบแข่ง ไม่ใช่แค่มีประโยชน์กับการแข่งขัน แต่ยังดีกับการเรียนของนาย มันก็จริงอะโอ้ยโถ
โอ้ยเออ ต้นฉีเยียน ซ้อมแข่งไปถึงไหนแล้ว นี่ไม่ใช่ชีวิตคนเลยอ่ะ ฉันมีวิธีที่ทำให้นายสบายขึ้น ว่ามาสิ ฉันดูแผนของหลินจือเซี่ยแล้ว สิ่งที่เธอเน้นคือทักษะรอบด้านของทุกคน อยากปั้นพวกนายให้เหมือนเธอ แต่ทีมเราเน้นแบ่งหน้าที่ร่วมมือกันสู้ นายไม่ต้องเตรียมเนื้อหานอกหลักสูตรมากขนาดนั้น แค่เตรียมแข่งครั้งนี้ก็พอ งั้นมาอยู่ทีมเราไหม ทำไมทั้งสองตารางนี้ถึงมีชื่อต้วนฉีเยียน ครูคะ ถามต้วนฉีเยียนก็จบแล้วนี่คะ ขอโทษนะหลินจือเซี่ย ฉันว่าทีมจินไปหุ้ยเหมาะกับฉันกว่า จริง ๆ วันนี้ฉันกะว่าจะบอกเรื่องนี้กับพวกเธอ แต่ไม่คิดเลยว่าใบสมัครจะถึงมือครูเร็วขนาดเนี้ย นายตกลงกับหลินจือเซี่ยแล้วไม่ใช่เหรอ นายไม่รู้หรอกว่าทีมหลินจือเซี่ยโหดเกิน ฉันกลัวทำไม่สำเร็จ ก่อนหน้านี้ก็ตกลงกันแล้วทำไมนายไม่รักษาคำพูด นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องรักษาคำพูด ก่อนสมัครผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์เลือกทีม เรื่องนี้ไม่ผิด เอาล่ะ ตอนนี้ชัดเจนแล้ว อีก2 วันก็ปิดรับสมัคร หาเพื่อนร่วมทีมใหม่เถอะ ต้วนฉี่เหยียนเจ้าคนทรยศไว้ใจไม่ได้จริง เหลืออีกแค่2 วันก็ปิดรับสมัคร จะไปหาคนที่ไหน ๆ ไม่เป็นไรนะ ต้องหาเจอแน่ ต้วนฉีเหยียนทำแบบนี้ไม่มีสปิริตทีมเลยนะ ฉันชวนเข้ามาเอง เจ้าอีไป นายคิดว่าฉันกำลังเล่นงานหลินจือเซี่ยใช่ไหม นายคิดผิดแล้ว ฉันกำลังช่วยนายช่วยทีมเรา นายมัวแต่คิดจะชนะหลินจือเซี่ย แต่การแข่งขันคือทีมเวิร์กไม่ใช่โชว์เดียว แต่นี่เป็นเพื่อนร่วมทีมที่หลินจือเซี่ยอุตส่าห์หามาได้ ต้วนฉี่เหยียนเป็นคนไม่ใช่สิ่งของ ถ้าเขาอยากอยู่ทีมนั้น ฉันจะดึงเขามาได้เหรอ อีกอย่าง ก่อนหน้านี้ทีมเราก็คนไม่ครบ ต้วนฉี่เหยียนก็เหมาะอยู่แล้ว โจทย์แข่งสร้างแบบจำลองคณิตศาสตร์มาเกี่ยวกับสถานการณ์จริง ต้วนฉี่เหยียนเก่งฟิสิกส์มองแก่นฟิสิกส์ของโจทย์ได้เร็ว ช่วยทีมให้ไม่ต้องเสียเวลากับการคำนวณ แข่งก็เพื่อชนะนี่ ตกลงใครไม่มีสปิริตทีมกันแน่ โทษที ฉันเอาอารมณ์มาปนกับการแข่งขัน แต่เดิมฉันคิดว่า ถ้าจะหาเพื่อนร่วมทีม น่าจะง่ายกว่าหลินจือเซี่ย ก็จริง ดูสิ คนคุยง่ายอย่างฉันยังมาอยู่กับนายเลย ฉันว่าไม่มีใครกล้าอยู่ฝั่งนั้นหรอก นายช่วยพูดให้น้อยหน่อยได้ไหม ไปกัน นักเรียนทุกคนฟังทางนี้ สัปดาห์นี้โรงเรียนจะติวเข้มให้นักเรียนที่สมัคร แข่งขันดวงดาวแห่งความหวัง เพื่อเพิ่มโอกาสผ่านรอบคัดเลือก ตอนรอบคัดเลือกเนี่ยจะมีทีมจากโรงเรียนอื่นด้วย ทุกคนห้ามประมาท การแข่งขันน่ะสูงมากนะรู้ไหมอัตราคัดออกก็สูงด้วย
ช่วงติวเนี่ย ครูจะสอนไว การบ้านก็เยอะ ภาระเรียนของพวกเธอจะหนักมาก ทุกเที่ยงห้องเรียนใหญ่จะไม่ปิด ทุกคนพักที่นี่ได้เลย พวกเรามาพยายามกัน พยายามทำคะแนนให้ดี ทุกคนมั่นใจไหมครับ มีครับ ดี เอ้า อย่าเพิ่งคิดเรื่องเพื่อนร่วมทีมเลย ลองทำโจทย์เลขเปลี่ยนบรรยากาศดูหน่อยดีไหม โจทย์อะไรเหรอ วันหนึ่งเลข 7 เลข 8 เลข 9 นัดกันไปเดินเล่น จู่ๆเลข 8 ก็ล้มลง แบบนี้เลขที่เหลือจะเรียกเลข 8 ว่าอะไร นี่คือโจทย์เลขเหรอ ฉันไม่รู้จริงๆว่า เลขที่เหลือจะเรียกเลข 8 ว่าอะไร เลขที่เหลือจะเรียกเลข 8 ว่า Infinity ไม่ตลกเหรอ ตลกสิ นายตลกดี ฉันรู้ว่านายกำลังปลอบใจฉัน ถ้าต้วนฉีเหยียนไม่ไปก็คงดี อีกไม่นานก็แข่งรอบคัดเลือกแล้ว คนที่จะแข่งก็มีทีมกันหมดแล้ว ตอนนี้หาคนยากจริง กินข้าวก่อนเถอะนะ ฉันไม่ได้ทำนะ ถ้าไม่ใช่นายแล้วใครอะประตูเปิดเองได้เหรอ ฉั ฉันก็ไม่รู้ กลับมาก็เป็นแบบนี้แล้วอะ ไม่สิ นายทำก็ต้องยอมรับสิ ฉันพูดความจริงว่าฉันไม่ได้ท แล้วทำไมมีคนเห็นนายอยู่ที่นี่เล่า ำใคร เขาไง เขาพูดอะไรก็เชื่อหมดเลยเหรอ นายเป็นลูกน้องเขาหรือไง หมายความว่าไงฮะ หมายความว่าไงเหรอจะพูดความจริงแล้วทำไม มีปัญหาหรือไง ความจริงก็นายอยู่ที่นี่อะ ฉันพูดไม่ชัดอีกเหรอ ได้ยินว่าครูหวังเอาข้อสอบรอบคัดเลือกกับเฉลยของเรา ล็อกไว้ในตู้หน้าโพเดียม เที่ยงนี้มีคนงัดล็อก ไม่ใช่ใครหรอก ก็ต้วนฉี่เหยียนนี่แหละ ใช่ฝีมือเขาตอนทุกคนพักกลางวันอยู่เนี่ยเขามางัดล็อกที่นี่คนเดียว นายบอกว่าไม่ได้ขโมยคำตอบใช่ไหมงั้นตอนเที่ยงครึ่งอ่ะทุกคนไปกินข้าวกันหมดทำไมนายมาที่นี่คนเดียวนายยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันเอาแฟลชไดรฟ์มา จะก๊อปปี้ powerpoint ครูกลับบ้าน คอมยังเสียบสายอยู่ในลิ้นชัก ไม่ทำตรงโพเดียม แล้วจะให้ทำที่ไหนกันเล่า แล้วใครเป็นพยานได้บ้าง นั่นดิ พวกนายมีใครเป็นพยานให้เขาได้บ้าง นี่คือเพื่อนร่วมทีมที่พวกนายอุตส่าห์หามา จะไม่ช่วยเขาหน่อยเหรอ ๆ แต่ผลการเรียนของต้วนฉีเหยียนดีกว่าคนส่วนใหญ่ เขาจะแอบดูคำตอบทำไม ใช่แล้ว ได้ยินไหม ฉันจะแอบดูข้อสอบทำไม นายเล่นบาสทุกวันเนี่ยผลการเรียนตอนนี้เป็นยังไงแต่น่าจะรู้ดีที่สุด ถ้านายไม่แอบดูคำตอบผลการเรียนนายจะดีขนาดนี้เหรอ ต้วนฉีเหยียน ฉันขอแฟลชไดรฟ์นายได้ไหม อ๋อ ตอนนายคัดลอกไฟล์ ประตูบานนี้ยังดีอยู่ไหม ใช่ เรื่องนี้ฉันจำแม่น เพราะฉันมาก๊อปข้อมูลที่นี่แหละ ตอนเที่ยงครึ่ง 2 นาทีก็เสร็จ เฮ้ย ยิ่งละเอียด ก็ยิ่งน่าสงสัย นายคงจะไม่ได้ จงใจจดจำเวลาไว้หรอกนะ ความเกินนายหมายความว่าไงนายหมายความ ห ว่า มาย ยัง ค ไง วามว่ายังไงนายไม่รู้ จะ อะ หาเรื่องใช่ไหม ไม่หาเรื่องชัดๆเลยอะ รู้ว่าประตูพังตอนไหน แล้วใครเป็นคนเจอ ฉันเจอเอง เมื่อกินข้าวเที่ยงเสร็จ ประมาณเที่ยง 50พอเข้ามาประตูก็เปิดแล้ว นี่ ฉันก๊อปไฟล์เสร็จก็ไปซื้อเบอร์เกอร์ไก่ที่โรงอาหารก็เอากลับมากินที่ห้องเรียน นายกับฉันกลับห้องเรียนไล่เลี่ยกัน แล้วฉันจะเป็นคนทำได้ยังไง แต่ฉันนอนอยู่ในห้องเรียนตลอด ระหว่างนั้นไม่มีใครเข้ามา มีแค่นายคนเดียว นายหลับในห้องเรียนตลอดเหรอ ใช่แล้ว ถ้าอย่างนั้น พยานก็มีไม่กี่คน คำให้การของนายสำคัญมาก ต้องพูดให้ระวังนะ ใช่
นเป็นลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับ ถ้าฉันทำฉันก็ยอมรับ แต่ฉันไม่ได้ทำจริงๆ พวกนายเลิกใส่ร้ายฉันเถอะ ใครใส่ร้ายฮะ ว่าใครใส่ร้าย ใครทำกันแน่ เราใส่ร้ายนายตอนไหน เอาเลย ทำไม ทำไมอ่ะ มาดิ ทำ ทำไม ไม ล่ะ ล่ะ คุณตาเนี่ยแบบไม่ใส่ร้ายทำไมทำอะไรกันก่อเรื่องหรือยังไงใครเป็นคนเปิดตู้ครูครับเป็นคนเปิดครับ ไม่สิ หลิวซูนายจะพอได้หรือยัง นี่ของนายหล่น ไม่ใช่ของฉัน ถ้าฉันงัดกุญแจจริง ฉันจะเอาข้อสอบมาฟาดหัวนาย ให้นายได้ที่หนึ่งไปเลย ฟาดเลยสิ แล้วก็ฟาดเลยสิ ฟาดเลย ครูหวังคะต้วนฉี่เหยียนบริสุทธิ์ค่ะ หนูดูเวลาย้ายโฟลเดอร์ในแฟลชไดรฟ์เขาแล้ว เป็นตอนเที่ยง 37 นาที แล้วพิสูจน์อะไรได้อะเขาก๊อปไฟล์ไปด้วยอะแอบดูคำตอบไปด้วยก็ได้ อีกอย่างนะควางเกิงก็เห็นด้วยอะ ลองสมมุติกันนะ ถ้าทุกคนเป็นต้วนฉี่เหยียน จะเลือกแอบดูข้อสอบก่อน หรือคัดลอกไฟล์ก่อน ถ้าเป็นฉันคงฉวยโอกาสตอนที่ไม่มีคนดูคำตอบให้เสร็จก่อน แบบนี้ยังใช้เรื่องก๊อปไฟล์บังหน้าได้ ในแฟลชไดรฟ์ของต้วนฉี่เหยียนตอนนี้มีไฟล์อยู่ ถ้าเขาเป็นคนร้ายจริงแปลว่าเขาทำสำเร็จหมดแล้ว ทั้งแอบดูข้อสอบและก็ไฟล์บังหน้า แต่ว่าที่เกิดเหตุในตอนนี้กลับดูวุ่นวายมาก แปลว่าคนร้ายรีบหนีไป ต้วนฉี่เหยียนไม่ใช่คนร้าย เป็นไปไม่ได้ การวิเคราะห์ของเธอก็เป็นแค่การสมมุติ ขว้างเกิง ฉันจำได้ว่านายบอกว่าตอนพักกลางวัน มีแค่ต้วนฉี่เหยียนกลับมาคนเดียวใช่ไหม ใช่ ถ้างั้นก็ง่ายมาก ถ้าคนร้ายไม่ใช่ต้วนฉี่เหยียน ก็คือนายไงขว้างเกิง เธอใส่ร้ายฉัน ตอนฉันกำลังนอน อาจจะมีคนอื่นเข้ามาก็ได้ ตอนเที่ยงวันนี้ ฉันเห็นคลิปหนีบกระดาษหล่นจากกระเป๋ากางเกงนาย ฉันเก็บให้นาย แต่นายกลับไม่ยอมรับ ตอนนั้นฉันก็แปลกใจมาก ของนายเองแท้ๆทำไมนายกลับไม่ยอมรับ ลองตั้งสมมติฐานกันอีกนะ ก่อนเที่ยงวันนี้ขว้างเกิงวางแผน ใช้คลิปหนีบกระดาษสะเดอกกุญแจเพื่อแอบดูคำตอบ ในที่สุดก็ได้โอกาสลงมือตอนพักกลางวัน เพื่อนๆออกจากห้องหมดแล้ว แต่ตอนนั้นต้วนฉี่เหยียนดันกลับมาขว้างเกิงเลยได้แต่แกล้งหลับ พอต้วนฉี่เหยียนไป นายค่อยเอาคลิปหนีบกระดาษออกมาสะเดอกกุญแจแล้วแอบดูคำตอบ ระหว่างนั้นพอนายได้ยินเสียงเพื่อนเดินมา นายเลยรีบเก็บกระดาษคำตอบกลับ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ฟ้าลิขิตเธอ แล้วก็รีบหนีไปก่อน จนไม่ทันเก็บที่เกิดเหตุ ตั้งสมมติฐานอีกแล้วทำไมเธอแต่งเรื่องเก่งขนาดนี้ ฉันเตือนเธอไว้นะ ถ้ายังไม่มีหลักฐานชัดเจน ก็ระวังคำพูดหน่อย รอยขีดในรูกุญแจเฉียงซ้ายลึกขวาตื้น แสดงว่าคนร้ายถนัดซ้าย และในห้องนี้ มีแค่ขว้างเกิงที่ถนัดซ้าย เธอรู้ได้ยังไง ทุกคนลองดูตำแหน่งหนังสือ กับแก้วน้ำบนโต๊ะ ทุกคนวางไว้ด้านขวา มีแต่ขว้างเกิงวางไว้ด้านซ้าย แล้วก็เพราะต้องเขียนหนังสือบ่อย ทุกคนจึงใส่นาฬิกาไว้ข้อมือข้างที่ไม่ค่อยใช้ ลองดูนาฬิกาของขว้างเกิงสิ เขาใส่ข้างขวา เมื่อกี้ฉันดูแล้วในรูกุญแจมีรอยสีน้ำเงิน น่าจะเป็นสีเคลือบคลิปหนีบกระดาษ เวลากระชั้นชิดขนาดนี้นายคงไม่มีเวลาจัดการคลิปหนีบกระดาษ ฉันเลยเดาว่าคลิปหนีบกระดาษที่ใช้สะเดาะกุญแจยังอยู่ในกระเป๋ากางเกงนาย ครูหวังดูสิครับ จือเซี่ย วันนี้เธอสุขุมมีเหตุผลรอบคอบ จนจับคนโกงตัวจริงได้ น่าชื่นชมมาก แต่ครูก็ต้องดุเธอ วันนี้เธอใจร้อนไปหน่อย
ฮะ ทำไมคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในวัยรุ่น ศักดิ์ศรีกับหน้าตาสำคัญที่สุด เมื่อกี้เธอเปิดโปงเขาต่อหน้าทุกคนเท่ากับสร้างศัตรูเข้าใจไหม หนูเข้าใจแล้วค่ะ แต่ตอนนั้นพวกเขาใส่ร้ายต้วนฉี่เยียน สถานการณ์ฉุกเฉินมาก หนูเลยไม่ได้คิดมาก เข้าใจได้ แต่ถ้าครั้งหน้าเกิดเรื่องแบบนี้อีก เล่าตรรกะของเธอให้ครูฟัง ให้ครูจัดการเองดีกว่า ครูห่วงว่าเขาจะมาแก้แค้นเธอ เธอเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ใครจะปกป้องเธอ ผมครับ ผมครับ แล้วก็ผมด้วย ตั้งแต่วันนี้ ผมต้วนชีเหยียนจะปกป้องหลินจือเซี่ยด้วยชีวิต พวกนาย3 คนไปส่งฉันกลับบ้านไม่เวอร์ไปหน่อยเหรอ เฮ้ย ไม่เวอร์หรอก นี่เป็นสิ่งที่ฉันควรทำ พี่เซี่ย เธอไม่ใช่แค่ช่วยฉันหาการ์ดนักบาส ยังช่วยล้างมลทินให้ฉัน เรื่องเนี้ยนะ เป็นบุญคุณใหญ่หลวง เอาอย่างนี้นะ พี่เซี่ย ต่อไปถ้ามีอะไรให้ช่วย บอกฉันคนแรกเลยนะ ต้วนฉีเหยียนท่าทีนายนี่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ โธ่ นายยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะนาย เธอจะเจอปัญหาเยอะขนาดนี้เหรอ พี่เซี่ย ฉันรู้ว่าทีมพวกเธอยังขาดอีกคน แต่ฉันส่งไปสมัครไปแล้ว ถ้าจะกลับเข้าทีมเธออีก คงยากหน่อย แต่ถ้าหาเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ ก็อาจลงแข่งไม่ได้ เฮ้ย ฉันมีคนในใจแล้ว ใครเหรอ แม่คะอย่าเห็นว่าต้วนฉี่เหยียนสมัครแล้วก็จะบังคับให้หนูไปสมัครด้วยสิ คะแนนเขาดีกว่าหนูตั้งเยอะ คะแนนคณิตของหนูอะไปแข่งจะไม่ตลกไปหน่อยเหรอคะ แม่ว่านะ ลูกเป็นยายจอมเถียงจริง ๆ แม่ว่าคำเดียวลูกเถียงกลับเป็นพรวนอะแม่เป็นแม่แท้ๆของลูกนะ ที่แม่ทำก็เพื่อลูก แล้วทำไมล่ะ ลูกบ้านอื่นสมัครกันหมดมีแต่ลูกบ้านเราที่สมัครไม่ได้ บ้านอื่นอะไรกันคะ ก็มีแค่หลินจือเซี่ยไม่ใช่เหรอ เขาเป็นที่ 1ของโรงเรียน เธอไม่เข้าร่วมแล้วใครจะเข้าอะเพื่อนห้องอื่นก็สมัครไม่กี่คน ทำไมต้องเทียบกับห้องอื่น เทียบกับหลินจือเซี่ยไม่ได้เหรอ ถ้าจะให้เทียบกับหลินจือเซี่ยมนุษยสัมพันธ์หนูดีกว่าเยอะทำไมแม่ไม่เอามาพูดบ้าง ถ้าสอบเข้ามหาลัยสอบมนุษยสัมพันธ์เหรอ ลูกมีเพื่อนเยอะแล้วเข้าจริงหัวได้หรือไง โอ้ยจริง ๆ เลยทั้งถิงตอนนี้แม่เพิ่งรู้นะ แม่เพิ่งรู้ว่าลูกไม่ได้มีปัญหาเรื่องเรียน ลูกมีปัญหาเรื่องความคิดต่างหากแม่ว่าลูกมีปัญหาเรื่องทัศนคติ เอาอย่างนี้ไม่สมัครก็ได้ เอาอัลบั้มพวกนั้นของลูกมา ตรงนี้มาวางตรงนี้ แม่คะ หนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่เหมาะอ่ะ แม่จะบังคับให้หนูสมัครใช่ไหมะ ได้พรุ่งนี้หนูจะไปสมัคร ถ้าตกรอบแรกแม่อย่าหาว่าหนูขายหน้า แม่จะขายหน้าเหรอ แม่จะขายหน้าเหรอจริง ๆ เลย เอ๊ะ ลูกจะไปไหน ไปเดินเล่น ถิง พวกเธอมันทำอะไรกันอ่ะ ฉันกำลังจะไปหาเธอพอดี หาฉันเหรอ มีอะไร ฉันอยากชวนเธอไปแข่งขันด้วยกัน บังเอิญจัง ฉันก็กำลังจะหา2 คนไปสมัครพรุ่งนี้พอดี แต่ฉันไม่ร่วมทีมกับเธอ ทำไมอ่ะ ฉันก็แค่ทำให้แม่เห็น แข่งรอบคัดเลือกแล้วตกรอบก็พอ ฉันจะไปถ่วงที่ 1ทำไมเล่า เธอโง่หรือเปล่า นี่เป็นโอกาสดีจะตาย ให้พวกเราคุยกันเถอะ แถวนี้ก็ใกล้บ้านฉันแล้ว พวกนายรีบกลับเถอะ ได้ งั้นพวกเราไปก่อนนะ เอ๊ะ นายไม่ไปเหรอ นี่เป็นเรื่องของทีมเรา ฉันก็ต้องอยู่สิ ก็ได้ ไปเถอะ พวกเราไปกัน
พวกเธอนี่ช่างคิดจริงๆอะมาชวนฉันเข้าทีม หาคนไม่ได้จริงๆใช่ไหมะ ใช่แล้ว ใกล้หมดเขตรับสมัครแล้ว จะหาเพื่อนร่วมทีม2 คนกระทันหันก็คงยาก ฉันไม่ มา ได้ ก อยากติดอันดับ หาใครก็ได้มา2 คนก็พอ ใครจะไปตกรอบแรกกับเธอ ให้ฉันเข้าทีมก็ตกรอบแรกเหมือนกันเฮ้ยอย่าหาเรื่องใส่ตัวเลย พวกเธอไปหาคนอื่นเถอะ เธอเคยคิดไหมว่า จะคว้าที่ 1ให้แม่เห็น ฉันเหรอ อืม ในเมื่อเธอสมัครแล้ว แต่กลับตกรอบแรก เธอไม่เสียดายเหรอ แล้วจะให้ทำไงอะฝีมือฉันก็มีอยู่แค่นี้ ถ้าเธอทำคนเดียวไม่ไหว แต่ถ้าจับทีมกับหลินจือเซี่ย การคว้าที่ 1ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว ยังพอมีเวลาก่อนรอบคัดเลือก ฉันวางแผนติวเข้มเอาไว้ แผนติวเข้มเหรอไอ้ยต้นฉี่เหยียนก็โดนน็อกเพราะแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ต้นฉีเยียนทำไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเธอจะทำไม่ได้ เขาแค่ติดเล่นไปหน่อย แต่ผลการเรียนเขาดีมาก ฉายาเก่าเขาคือเทพสงครามอันดับ 1โรงเรียนประถมสาธิต เธอก็ใช้ความสามารถตัวเองสอบเข้าห้องพิเศษได้เหมือนกัน อย่าดูถูกตัวเองสิ ลองจินตนาการดูสิ ถ้าเธอได้ที่ 1จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันได้ที่ อืม 1 แม่คงจะซื้อมือถือรุ่นใหม่ให้กับฉัน แล้วก็เลี้ยงข้าวมื้อใหญ่ ไม่แน่อาจจะไม่ห้ามฉันติ่งดาราแล้ว เรื่องนี้ไว้ใจฉันได้ ฉันจะพยายามเต็มที่เพื่อพาทีมคว้าที่ 1 ว่าไง เธอ ยินดีเป็นเพื่อนร่วมทีมเราไหม เธอยินดีเป็นเพื่อนร่วมทีมกับฉันจริง ๆ เหรอ ก่อนหน้านี้ฉันร้ายกับเธอขนาดนั้น แถมยังตั้งฉายาว่าท่านเซียน เธอไม่ถือสาเหรอ มีคนเรียกฉันแบบนี้เยอะ ฉันชินแล้ว งั้นฉันขอบอกไว้ก่อนนะ ฉันห่วยมากจริง ๆ ถ้ามีปัญหาขึ้นมาพวกเธอห้ามโทษฉันนะ เลิกพูดมากเถอะนะ ในเมื่อเข้าร่วมแล้วก็แน่วแน่หน่อย มุ่งสู่ที่ 1ของมณฑลว่าไง เพื่อนร่วมทีมทั้ง คำไหนคำนั้น คำไหนคำนั้น 2คำไหนคำนั้น ตรงนี้คือลำดับเรขาคณิตหาอัตราส่วนร่วมคิว งั้นก็เอาจุด B จุดนี้กำหนดให้จุด B เท่ากับ A A1 บวก A2 บวก A3 แล้วก็ หยุดก่อน เสินฟู่เซียนนายฟังเข้าใจเหรอ เข้าใจสิ แค่นี้มีอะไรไม่เข้าใจ พูดไปหลายรอบแล้วนะ ก็พูดหลายรอบแล้วยังไงฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจอะ ไม่เป็นไร เรียนอีก 2-3 รอบนะ เอาแบบนี้ไปติวที่บ้านฉันดีมะ บ้านฉันพูดเสียงดังได้ แล้วถ้าแม่ฉันเห็นว่าฉันขยันเรียนขนาดนี้ อารมณ์ก็ดีขึ้น อาจคืนอัลบั้มสุดที่รักให้ฉันน่ะนะ ขอร้องล่ะฉันไม่ได้ฟังเพลงเขานานแล้ว ก็ได้ เก็บของกัน โอเค งั้นขอทำข้อนี้ให้เสร็จก่อน 2 นาที พวกเรารอนายหน้าประตูนะ ได้ อันนี้ นี่ทางถิงถิงเกาะหลินจือเซี่ยเข้าร่วมการแข่งขัน ดวงดีไม่เบาเลยนะ ท่านถิงถิงได้ที่โหลของห้อง ส่วนเซินฟู่เสวียนก็พอใช้ ต่อให้หลินจือเซี่ยเก่งแค่ไหน ทีมพวกเขาก็ไม่เอาไหน ที่พูดมาก็จริงไอ้ฉันก็ต้องตั้งใจเรียนบ้างแล้ว
มีธุระเหรอ ดูเหมือนพวกเธอจะมีความเห็นเรื่องแนวคิดของทีมนะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าพวกชอบหนีคนหนึ่งที่2ตลอดการคนหนึ่งกับแค่อันดับ7อีกคน จะทำผลงานได้แค่ไหน เฮ้ย โอ้โห เรื่องบาดหมางก็จบไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังพูดแบบนั้นอีกเซินฟู่เสวียนคนเนี้ยแค่เม้มปากก็พ่นพิษใส่ตัวเองได้แล้ว หลินจือเซี่ยยืนก็ยังเรียนอีกเหรอ ข้อนี้ยังมีวิธีที่ง่ายกว่า เดี๋ยวก่อน ให้ฉันพักแป๊บหนึ่งฉันเหนื่อยแล้ว งั้นกลับบ้านแล้วค่อยดู ฉันไปหาเจียงอีไปแป๊บ ตอนเรียนเขาถามฉันไว้ หลินจือเซี่ย พวกเขาเป็นคู่แข่งเรานะ ฉันรู้ แต่เจียงอีไปก็เป็นเพื่อนสนิทฉัน วางใจเถอะ ตอนแข่งข้อสอบไม่เหมือนกันเป๊ะหรอก เจิงอุ๋ยไป เมื่อกี้นายก็เห็นท่าทีของเซินฟู่เสวียนแล้วนี่ ตอนนี้นายรู้จุดยืนตัวเองหรือยัง ฉันรู้มาตลอด ดี งั้นเป้าหมายทีมเรา คือเอาชนะหลินจือเซี่ย อีกอย่าง ฉันจะทำให้พวกเธอแพ้ราบคาบ เป้าหมายเดียวกัน พวกนาย2คนเนี่ยไฟลุกเลยนะ ใจสู้สุดๆ ใช่ เจียงอุ๋ยไป นายกับหลินจือเซี่ยสนิทกันขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าพวกเราชนะพวกเขา พวกนายจะทำยังไง ฉันอยากเอาชนะหลินจือเซี่ยมาตลอด การแข่งครั้งนี้คือโอกาสที่ดีที่สุด ในใจฉันมีแต่คำว่าคู่แข่ง ไม่มีคำว่าเพื่อน เฮ้ยนั่น ฉันอยากเอาชนะหลินจือเซี่ยมาตลอด การแข่งครั้งนี้คือโอกาสที่ดีที่สุด ในใจฉันมีแต่คำว่าคู่แข่ง ไม่มีคำว่าเพื่อน หลินจือเซี่ย อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ มาดูโจทย์ต้นฉบับข้อนี้กัน แผ่นกั้นในภาชนะกันความร้อนกั้นระหว่างแก๊สกับสุญญากาศ เมื่อดึงแผ่นกั้นออกแก๊สจะข หลิน ยาย จือเซี่ ตัวย อิสระแก๊ส ข้อที่ครูเพิ่งสอน จะเคลื่ที่กระจายเข้าไป ช่วยอธิบายให้ฉันฟังอีกรอบได้ไหม ทันทีโดยไม่ โทษ มี ที แรง นะ ต้านจากภายนอก เมื่อกี้อาจารย์สอนฉันไม่ทันฟัง เมื่อขยายตัวระยะห่างเพิ่ม พลังงานสักสูงขึ้น พลังงานจนลดลง อุณหภูมิลดลง อย่าใช้สถานการณ์แก๊สอุดมคติในตำราตรงๆ นี่คือประเด็นสำคัญตั้งใจกันหน่อยนะ ในทีวีสิแรงหน่อย หมดเวลากิจกรรมอิสระแล้วทุกคนมารวมกัน ก่อนเลิกเรียนวันนี้มาจับกลุ่มแข่งวิ่งวิบากสนุกๆกัน วิ่ง3 ขา เราจะได้ฝึกความสมดุลและทักษะการทำงานร่วมกัน ตอนนี้เริ่มจับคู่ได้เลย จัดทีมได้ตามใจ แต่ว่าครูขอย้ำกฎข้อหนึ่งต้องจับคู่ชาย1แล้วก็หญิง1อะไรเนี่ยเอาละเริ่มจัดทีมได้ อยู่ด้วยกันไหม ใครอะ อยู่ด้วยนะ ฉันคู่นายแล้วกันนะ เข้าทีมกับฉันมา อยู่ด้วย ได้ได้ได้ เดียวกันนะ พอดีเลย นี่ อยู่ด้วยนะ นายจะคู่ใคร นี่แหละคบแล้ว เรา2 คนทีมเดียวกันนะ เอาสิ ไปอยู่ทีมฉันก็ได้มานี่มา
ชื่อวิไป เราทีมเดียวกันนะ ไปกันเถอะ ฉันอยู่ทีมเธอด้วย คู่กันคู่กัน เราสอง ไป คนจับคู่กันนะ ทีมนู้นเนี่ย ไปกันชุนจือ ทีมไหนอะ ฉันไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมพวกนายเหรอ แล้วมาเมินกันเฉยเลย หรือยังเหรออยู่มาอยู่ด้วยกันก็ได้นะได้คู่เลย โอ้ยมาทนไปแล้วกัน น้ำ เป็นอะไรไป ดูเหมือนเธอมีเรื่องไม่สบายใจนะ เมื่อวานฉันได้ยินนายพูดว่า จากนี้ไปเราเป็นแค่คู่แข่งไม่ใช่เพื่อน พอมีการแข่งขันนี้ แม้แต่เพื่อนก็เป็นไม่ได้แล้วเหรอ จริงๆ ก่อนวันจัดทีม ครูคงบอกฉันว่า เธอมีฝีมือพอเข้ามหาลัยก่อนกำหนด แต่คุณสมบัติฉันยังไม่พอ คำพูดนั้นกระทบใจฉันมาก การแข่งขันครั้งนี้ เป็นโอกาสพิสูจน์ตัวเอง ตอนจัดทีมครั้งก่อน ฉันเลยจงใจไม่ร่วมทีมกับเธอ ฉันอยากแข่งกับเธอ ให้เต็มความสามารถ โดยไม่มีเรื่องอื่นมากวนใจ และอยากรู้ว่าพยายามมานานขนาดนี้ ฉันยังห่างจากเธอแค่ไหน การแข่งนี้สำคัญกับนาย ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ สำคัญมาก นี่เป็นอีกหนึ่งความล้มเหลว ด้านการเข้าสังคมของฉัน จู่ๆฉันก็สงสัยว่าคำสัญญาในอดีตว่าจะพยายามไปด้วยกัน เป็นแค่ภาพลวงตาของฉันหรือเปล่า ที่แท้คู่แข่งที่ต้องเอาชนะ คือความภูมิใจของเจียงหวีไป ส่วนคำว่าเพื่อนก็เป็นแค่สิ่งที่ฉันคิดไปเอง 悠悠轻盈的风，游过你眼瞳，相遇的一秒钟，心弦被拨动，故事好像变得不同。悠悠一场的梦，要怎么形容？你轻声回答着，有点怪的我，被动的竟这样快乐。月亮
你。褪去一瞬，世界多了色彩，你我触碰的难道是爱？这捉摸不定的心事难猜，在你眉眼之间徘徊。偶尔会想和你神游天外，流光掠过那一朵花开，这兜兜转转的缘分存在，或是命运此刻对我偏爱。褪去一瞬，世界多了期待，朦胧中